ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาไลฟ์จากที่คอนโดนะครับก็เปลี่ยนที่บ้างเนาะอยู่ที่เดิมบ้างมันก็น่าเบื่อนะฮะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะรอแป๊บหนึ่งแต่ว่าจริงๆวันนี้เนี่ยเอ่อยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็ไปเดินเล่นมาแล้วก็ไป M-Sphere วันนี้บังเอิญเจอบูธที่เขามาขายอาหารเนาะเราก็ลองไปดูซิว่ามันมีอะไรที่แบบเราไม่เคยกินมาบ้างปรากฏว่าเจอเบอร์เกอร์อันหนึ่งเฮ้ยมันอร่อยมากเลย ไม่น่าเชื่อปกติเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็รสชาติเหมือนๆกันเนาะอาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับก็พวกที่เป็นเบอร์เกอร์พรีเมียมที่แบบไปกินตามร้านเชฟดังๆเนี่ยอันนั้นมันก็จะมีความแตกต่างนะมันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งไปเลยอะแต่ถ้าเป็นแบบเบอร์เกอร์ที่มาเปิดเองนะครับหรือเป็นแฟรนไชส์อะไรพวกเนี้ยรสชาติมันก็จะไม่ได้แบบสุดยอดขนาดนั้นน่ะบังเอิญไปเจอเพราะเห็นไอ้ตัวตอนแรกอะที่เดินผ่านมันมีไอ้ตัวขนมปังตัวบันของตัวเบอร์เกอร์อะมันดูสวยดีนะครับมันดูอ้วนๆหนาๆซึ่งมันแตกต่างจากแบบปกติที่เรากินกันตามร้านแฟรนไชส์นะครับก็เลยสนใจว่าเฮ้ยลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะปรากฏว่ามันสุดยอดมากนะครับไม่น่าเชื่ออร่อยมากแล้วก็ผมก็งงก็สงสัยเอ๊ะมันมีร้านอยู่ตรงไหนมันถึงมาเปิดตรงนี้นะครับปรากฏว่าไม่มีร้านเขามาเปิดบูธอยู่แค่ถึงวันจันทร์เองมั้ง นะครับแล้วก็บอกว่าตัวร้านจริงๆเนี่ยมันจะเปิดทีหลังแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะก็บอกว่าน่าจะสิ้นเดือนหรืออะไรนี่แหละนะก็เปิดทีหลังนะครับคงต้องไปตามดูอะชื่อ Thick Burger ถ้าใครอยากไปลองดูตอนนี้ก็มีที่ M Sphere ข้างล่างนะครับเขาก็ขายอยู่นะแต่ว่าก็เขาเรียกอะไรอะเขาอาจจะทำช้าหน่อยเนาะคือมันอาจจะใหม่หรืออะไรไม่รู้แต่มันอร่อยอะอร่อยจริงๆต้องไปลองเอาเองนะครับบอกไม่ได้เหมือนกันนะอืม แนวคิดกับการกินดูแลหุ่นให้ดีผมว่าจริงๆมันต้องดูที่การใช้งานของร่างกายว่าที่เราออกกำลังกายกับที่เรากินมันสมดุลกันหรือเปล่าครับแนวคิดของผมไม่มีอะไรมากผมไม่เคยนับแคลอรีนะครับไม่เคยดูว่าตัวเองกินโปรตีนถึงหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ดูว่าตัวเองกินอะไรน้อยหรือมากไปยังไงนะครับแต่ว่าก็เฉลี่ยๆกันว่าให้1อาทิตย์มันกินให้สมดุลแล้วกันแล้วก็ตัวหุ่นของเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าหุ่นเรามันโอเคดีตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยผมก็จะถือว่าไอ้สิ่งที่เรากินน่ะใช้ได้แล้วไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับบางคนเคยถามผมว่าเอ๊ะเราจะเคยมีการแบบนับแคลอรีหรือนับยังไงเลยไม่มีสักอย่างเลยนะครับอืมงั้นเราก็ทำตามที่เราอยากจะทำเท่านั้นเองนะครับอันนี้อะไรก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเมืองไทยเริ่มหนาวหรือยังมีแต่ฝนตกเนาะวันนี้ก็อยู่ๆตอนเที่ยงก็ฝนตกมาแป๊บหนึ่งนะ หินสีเขียวเป็นหยกนะครับก็ซื้อตอนมาประเทศไทยคราวที่แล้วนะได้มาตอนนั้นนะครับฟังคนตื่นทำมาโอ้ฟังผมต่อโอเคก็ดีนะครับช่วงนี้นอนเยอะง่วงตลอดก็ไปตรวจด้วยนะครับถ้าเราหยุดหายใจในขณะหลับนอนยังไงมันก็ไม่พอนะครับมันก็จะง่วงอยู่ดีเดี๋ยวนี้เราลองดูดีกว่าว่ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจไหมถ้ามันเยอะแบบเมื่อวานเนี่ยเราคงจะไม่ตอบแล้วเพราะมันเยอะเกินไปนะครับ แคลเซียมสกอร์ไม่จำเป็นต้องตรวจครับนะถ้าเรา LDL สูงเราก็ไปรักษานะครับเพราะว่าการที่คุณแคลเซียมสกอร์สูงเนี่ยวิธีในการดูแลก็คือแก้ไขปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดความดันสูงก็ลดมันลงมานะฮะมีไขมันสูงก็รักษาไขมันเป็นเบาหวานก็รักษาเบาหวานมันไม่มีการกินยาอะไรที่ทำให้แคลเซียมมันหายไปไหนนะฮะดังนั้นมีคนหลายคนถามเข้ามาว่าถ้าเกิดตรวจแคลเซียมสกอร์ได้400-500อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกับมันดีทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มียาอะไรในโลกนี้สารอาหารเสริม chelation ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้แคลเซียมตรงนั้นมันหายไปไหนบางคนบอกว่ากินวิตามินD3 K2 ได้หรือเปล่าคือกินได้ครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้แคลเซียมมันหายไปไหนครับดังนั้นไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดคุณคิดจะไปแก้มันวิธีในการรักษาคนพวกนี้ก็คือแก้ไขที่ปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดครับแค่นั้นเลยนะงั้นถ้าเกิดว่า LDL ของคุณสูงคุณต้องรีบเอามันลงมาทำยังไงก็ได้ให้มันลงมาเร็วที่สุดนะครับถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเข้มงวดในการออกกำลังกายแบบชัดเจนเช่น เฮ้ยไม่ได้แล้ววันนี้ฉันจะวิ่ง10กิโลเลยวิ่งมันทุกวันเลย10กิโลทุกวันนะครับคุมอาหารอย่างดีเลยนะครับไม่กินอะไรตามใจปากอีตลอดชีวิตแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมว่าคุณคุมได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้ววิ่งแบบ
เนี่ย10นาทีก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วว่ะพรุ่งนี้งานยุ่งคงไม่วิ่งดีกว่าพวกเนี้ยกินยาไปเลยครับเสียเวลานะเพราะยังไงคุณก็คุมไม่ได้อยู่ดีนะอืมยิ่งปล่อยไว้นานปัญหาก็จะยิ่งเยอะนะครับขอบคุณไอศกรีมจากคุณสิริอรดานะครับแล้วก็ได้ Little Crown จากคุณ Wonder Wishy วันนี้มียังคงมียันอยู่นะฮะมียันมาได้แล้วก็ส่งมาได้ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งมานะฮะไม่รู้ว่าไปแปะอะไรเหมือนกันลดน้ำหนักเยอะประจำเดือนไม่มาปกติถูกไหมใช่ครับถ้าลดเร็วหรือเยอะเกินไปประจำเดือนก็จะไม่มาครับนั่นแปลว่าคุณลดเร็วเกินไปแล้วแหละไม่ควรทำนะฮะสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องแล้วแหละมันถึงไม่มีประจำเดือนนะครับคือมนุษย์เราเนี่ยมันมีหลักการการใช้ชีวิตอยู่เนาะถ้าเกิดว่าเราเจริญพันธุ์ได้ดีเนี่ยมันต้องมีอาหารสมบูรณ์ในร่างกายมันถึงจะมีการเจริญพันธุ์ซึ่งนั่นหมายความว่ามีไข่ตกมีฮอร์โมนมีประจำเดือนแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องใช้พลังงานทั้งหมดไปเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างเช่นคุณเอาไปวิ่งมาราธอนออกกำลังกายแบบหักโหมมากๆนะครับถ้าคุณจะมาเจริญพันธุ์ตอนนั้นเนี่ยลูกออกมาก็อาจจะมีปัญหาได้ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณออกกำลังกายมากจนเกินไปหรือว่าขาดสารอาหารนะฮะ มันก็จะทำให้คุณไม่มีประจำเดือนร่างกายเรามันรู้อะครับว่าถ้าขืนคุณเอาเวลาที่มีค่าหรือเอาสารอาหารที่มีอยู่น้อยนิดไปแล้วไปเพื่อการเจริญพันธุ์ในช่วงเวลาที่ร่างกายคุณยังไม่พร้อมเจริญพันธุ์เนี่ยมันก็จะไม่ดีต่อตัวคุณเองแล้วก็ตัวลูกที่เกิดมาดังนั้นเนี่ยสมองเรามันจะรับรู้นะพวกเนี้ยฮอร์โมนพวก FSH LH ต่างๆเนี่ยมันจะหยุดหลั่งทันทีเลยทำให้คุณเนี่ยไม่มีประจำเดือนไปเลยนะครับก็เป็นตัวบอกคุณได้แล้วแหละว่าเฮ้ยไอเนี้ยที่คุณทำอยู่มันผิดแล้วนะครับเป็น ankle vasculitis CAD 5เหมือนกระดูกจะผุไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะรู้สึกว่าเหมือนกระดูกจะผุนะจากการทานสเตียรอยด์เป็นเวลานานสามารถทานแคลเซียมเพิ่มทานแคลเซียมไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นกระดูกพรุนจากการทานสเตียรอยด์นานๆจะต้องใช้ยาเท่านั้นครับยาก็ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มบิสฟอสโฟเนตนะครับโซเลนโดนิกแอซิดหรือว่าเป็นดีโนซูแมปหรือโปรเลียพวกนี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่าแคลเซียมไม่ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณจะกินแคลเซียมวิตามินดีก็ได้นะครับแต่แค่นั้นไม่พอแน่นอนบอกได้เลยนะครับครีเอทีนไม่ทำให้ไตเสื่อมครับมีคนเคยถามว่ากินครีเอทีนแล้วก็ว่าครีเอตินินมันสูงขึ้นค่าไตมันเยอะขึ้นทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรครับมันเป็นปกตินะถ้าอยากจะรู้ว่าค่าไตมันปกติยังไงก็ไปตรวจค่าซิสเตตินซีซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วถ้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่เข้าใจก็ลองไปฟังคลิปเรื่องซิสเตตินซีดูนะครับแล้วก็ยังสงสัยอีกไปถามหมอที่โรงพยาบาลเลยครับนะฮะ อืม overeating overtraining กับ overreaching แตกต่างกันยังไงครับแตกต่างกันที่การเขียนครับคุณเขียนให้มันไม่เหมือนกันมันก็จะมีความหมายแตกต่างกันจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมีคำนี้น่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณออกกำลังกายโดยที่คุณดูร่างกายคุณดีๆว่าเอ้ยออกแล้วมันไม่บาดเจ็บออกแล้วมันยังมีแรงเหมือนปกติเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งศึกษาคำพวกนี้นะครับซึ่งคำพวกนี้แต่ละคนก็จะตีความไม่เหมือนกันแล้วในทางการแพทย์เราไม่ได้ใช้คำพวกนี้นะ แต่ overtraining ก็แปลว่าคุณออกกำลังกายมากจนเกินไปมันมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่างๆของร่างกายได้นะครับ overreaching เนี่ยก็คือคุณอยากจะลองทำอะไรที่มันเกินตัวนะครับเหมือนคุณมีเงินอยู่10 บาทคุณอยากจะซื้อ100 บาทอย่างเงี้ยคุณเกินตัวนะหรือคุณยกน้ำหนักได้แค่10 กิโลวันนี้อยากจะลองสัก15 กิโลดูซิว่าไหวไหมอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้คือ overreaching นะครับแล้วก็จะเกิดการบาดเจ็บกับร่างกายขึ้นมาได้นะ แต่จริงๆคือถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจพวกนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ออกกำลังกายมากจนเกินไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรวิธีในการออกกำลังกายที่ดีก็คือต้องดูว่าเราเนี่ยสังขารเป็นยังไงเราไหวหรือเปล่านะอย่างถ้าเกิดคุณไม่เคยวิ่งมาราธอนมาก่อนแล้ววันนี้จะไปวิ่งมาราธอนเลยมันทำไม่ได้อยู่แล้วอันนี้คือ overreaching นะครับนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะวิ่งมาราธอนคุณไม่เคยวิ่งมาก่อนวันเนี้ยวิ่งมัน5 กิโลยังพอไหวพรุ่งนี้10 กิโลวันต่อไป20 กิโลมันทำไม่ได้อยู่แล้วมัน overtrain แน่นอนเพราะว่าวันต่อไปคุณจะวิ่งไม่ไหวเลยนะครับยินดีต้อนรับคุณบูมบูมเข้าสู่เมมเบอร์นะครับเราเอาแสงให้นะฮะในเมมเบอร์ของเราก็จะมีโพสต์ที่ปกติจะไม่โชว์ให้สาธารณชนรู้นะครับเช่นสกินแคร์ของผมเนี่ยก็จะอยู่ในเมมเบอร์เท่านั้นผมจะไม่มาปล่อยข้างนอกนะฮะอยากรู้ก็ไปดูในนั้นเอาเองนะครับไปหาเอาด้วยนะฮะมันอยู่ในนั้นแล้วแหละนะฮะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเจอที่ไทยก็จะเจอคนพวกนี้ก่อนนะครับคนอื่นก็จะไม่เจอนะฮะอืมอันนี้อะไรโรคภูมิแพ้ตัวเองที่สมองพอดีแม่เป็นโร
โรคนี้ได้แค่ 2-3 เดือนแล้วเสียไอ้โรคเนี้ยรักษายากมากมันต้องรู้ชื่อโรคด้วยเพราะว่าแต่ละโรคไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีกลุ่มที่เป็น SLE ขึ้นสมองนะครับหรือกลุ่ม Sarcoidosis ขึ้นสมองพวกนี้ก็จะทำให้สมองอักเสบแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับหรือว่าบางคนเป็นโรคลมชักซึ่งเกิดจากภูมิต้านทานผิดปกตินะครับเช่นโรคที่เรียกว่า anti NMDA นะฮะหรือเป็นโรคแปลกๆอย่าง Hashimoto thyroiditis ที่มีแอนติบอดีบางตัวเนี่ยมันทำให้คุณมีอาการหมดสติได้นะครับพวกนี้ก็ต้องไปรักษาที่สาเหตุดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยนะครับมันต้องบอกว่าโรคชื่อว่าอะไรด้วยเพราะว่าแต่ละโรคเนี่ยการดำเนินโรคไม่เหมือนกันการรักษาก็ไม่เหมือนกันสักอย่างนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสมองเนี่ยมันอันตรายเสมอเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมแนะนำว่ากลับไปหาหมอคนเดิมแล้วก็สอบถามเขาว่าโรคเนี่ยภาษาทางการแพทย์เรียกว่าอะไรกันแน่ตอนนั้นที่คุณแม่เป็นนะฮะเยาวราชฝนตกไม่เป็นไรครับมีร่มอยู่ที่เยาวราชนะฮะนอนตี 1 ถึง 7 โมงเช้านอนไม่พอนะฮะส่งผลแย่ในการเรียนหรือเปล่าครับส่งผลได้ครับเพราะว่านอนไม่พออยู่แล้วนะฮะรู้สึกตึงขมับเวลาวิดพื้นอันตรายไหมครับถ้าเกิดว่าตึงน้อยๆก็ไม่เป็นไรถ้าตึงมากก็เป็นได้ครับแล้วถ้ามันตึงตลอดเวลาที่คุณออกกำลังกายเนี่ยควรจะไปตรวจด้วยนะครับเพราะบางคนมีเส้นเลือดในสมองผิดปกติแล้วอยู่ๆมันแตกขึ้นมาก็อาจจะเสียชีวิตได้เหมือนในบางคนพวกนักกีฬาอะไรเงี้ยที่อยู่ๆแบบเฮ้ยทำไมวูบเสียชีวิตไปเลยเนี่ยเป็นแบบนี้แหละฮะ หมอบอกเป็นนิ่วในไตและม้ามโตนะตรวจ3 เดือนครั้งและพยายามให้กินยาเวลาปวดม้ามโตมีอันตรายไหมครับมีได้ครับแต่คุณต้องไปหาว่าทำไมม้ามถึงโตนะครับเพราะว่าอันตรายของม้ามโตเนี่ยมันมี2แบบแรกก็คือเหตุผลที่ม้ามมันโตตั้งแต่แรกนะครับเช่นมะเร็งบางอย่างทำให้ม้ามโตได้ตับแข็งก็ทำให้ม้ามโตได้นะครับหรือมีโรคสักอย่างในม้ามมันก็โตได้เหมือนกันดังนั้นความรุนแรงหรืออันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นกับว่าโรคอะไรที่ทำให้ม้ามของคุณโตนะครับ นิ่วในไตเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการที่ม้ามมันโตดังนั้นเป็นคนละโรคกันคุณต้องไปสอบถามที่คุณหมอคุณเนาะอันตรายข้อที่2คือถ้าม้ามมันโตมากๆเนี่ยการออกกำลังกายชนิดที่มีการกระแทกก็จะทำให้ม้ามคุณฉีกขาดหรือแตกได้ง่ายนะซึ่งถ้าม้ามแตกมันก็อันตรายนะก็จะมีเลือดออกอย่างรุนแรงในช่องท้องแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตอย่างฉับพลันได้ดังนั้นเนี่ย2อย่างนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องกลับไปปรึกษาคุณหมอเขาให้ชัดเจนว่าทำไมม้ามของคุณถึงโตเป็นโรคชื่อภาษาทางการแพทย์ว่าอะไรนะครับแล้วก็ มันโตแค่ไหนกี่เซนอันตรายแค่ไหนสิ่งที่คุณจะต้องระวังคืออะไรนะครับนี่เพราะว่าถ้าม้ามโตผมก็จะบอกคนไข้ว่าห้ามออกกำลังกายอะไรที่มีการกระแทกแน่นอนนะครับชกมวยเนี่ยไม่ต้องชกเลยนะยังไงก็คุณโดนต่อยม้ามทีเดียวม้ามแตกแล้วอาจจะตายคาสนามเลยก็ได้นะฮะประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ที่เหลือคืออาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนเช่นวัคซีนปอดอักเสบเนี่ยต้องฉีดแน่ๆวัคซีน Haemophilus influenzae ต้องฉีดนะครับแล้วก็วัคซีนไข้สมองอักเสบไม่ใช่ไข้สมองอักเสบวัคซีนไข้การหลังแอ่นนะครับไนซีเรียพวกนี้ต้องฉีดนะฮะขอบคุณคุณจุ๋มนะครับที่สนับสนุนมานะเราเอาแสงไปให้แล้วกันใครเกิน100อะให้แสงถ้าใครต่ำกว่านั้นก็เอาลูกโป่งไปถือเห็นยันหมูเด้งไหมเห็นผมก็มีฮะ ขอบคุณคุณแหม่มนะครับส่งยันมาให้3อันอันนี้ยันหมูเด้งหรือยันอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะกระดูกพรุนกระโดด Trampoline มีผลเสียไหมครับถ้าคุณกระโดดแล้วไม่มีการพลาดล้มลงมาไม่มีผลเสียนะครับมีผลดีแต่ถ้าเกิดว่ากระโดดล้มแล้วพลาดอันนี้ก็สวยแล้วล่ะครับเพราะว่ามีโอกาสกระดูกหักมากกว่าคนอื่นเขานะฮะอืมอันนี้อะไรเนี่ยเจอเหตุการณ์แปลกมามีติ่งเนื้อที่ต้นขาหลังใช้กรรไกรตัดเล็บตัดออกไปแล้วเลือดออกแต่ตัดไม่ขาดสักพักมีอาการหน้ามืดแล้วเป็นลมไปเลยไม่ได้กลัวเข็มหรือกลัวเลือดด้วยเกิดจากอะไรเกิดจากไอ้กลัวนี่แหละครับนะการที่คุณบอกว่าไม่กลัวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่กลัวจริงๆนะฮะแล้วมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์แปลกอะไรด้วยนะฮะหนังสือ Health Talk กับดรแทนนี่คนทันสมัยอ่านหรือยังเอ่อมันผมไม่ค่อยเจอในร้านนะมันมีแค่ร้านบางร้านเนี่ยจะมีอยู่แค่2เล่มมีเล่มเดียวอะไรเงี้ยบางร้านไม่มีเลยนะครับมันอาจจะมีคนซื้อไปแล้วหรือไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
เอาลูกช้างเอาลูกโป่งไปถือเล่นนะนี่วันนี้ลูกโป่งไม่ค่อยโผล่นะมันโผล่ช้าเหมือนกันที่ไปตรวจก็สั่งตรวจแคลเซียมสกอร์เพราะหมอเขาอยากรู้โอเคสำหรับผมเนี่ยแคลเซียมสกอร์จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณตรวจทุกอย่างแล้วมันปกติหมดเลยไขมันนะครับความดันเบาหวานอะไรไม่เป็นสักโรคเลยนะครับไม่มีอะไรสักโรคอ้วนก็ไม่อ้วนด้วยบุหรี่ก็ไม่สูบโรคอะไรไม่เป็นสักอย่างแต่ครอบครัวอาจจะมีประวัติว่าเฮ้ยคุณมีโรคหลอดเลือดในครอบครัวเป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยผมอาจจะตรวจแล้วเพราะว่ามันอาจจะพอบอกผมได้ว่าคุณมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปเพราะว่าพวกนี้นะครับนี่ ลดน้ำหนักไม่ลงเลยนะครับเป็นกรดไหลย้อนด้วยทำยังไงดีทำยังไงดีก็คือต้องลดปริมาณแคลอรีที่คุณกินลงครับที่คุณกินอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่ามันจะน้อยแค่ไหนนะมันน้อยไม่พอครับนะมีแค่2ทางคุณออกกำลังกายเพิ่มขึ้นแบบมากๆเลยด้วยซ้ำไปหรือไม่ฉะนั้นคุณต้องกินให้มันน้อยลงมากๆนะครับโดยการตัดแคลอรีทั้งหมดที่คุณกินออกไปน้ำผลไม้ไม่ต้องกินนะครับของหวานขนมคุณไม่ต้องกินเลยนะครับไม่ต้องกินคือไม่ต้องกินเลยสักนิดเดียวนะฮะให้มันเหลือศูนย์เลยนะฮะ ทานข้าวก็ทานแค่3มื้อในแต่ละมื้อเนี่ยเวลาที่เริ่มทานให้คุณทานน้ำเข้าไปก่อนแก้วหนึ่งเต็มๆนะครับหลังจากนั้นตามด้วยผักเยอะๆแล้วค่อยกินอาหารหลักนะฮะอาหารหลักก็จะเน้นไปที่โปรตีนไขมันตัวดีส่วนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไปกินทีหลังสุดให้กินเข้าไปนิดเดียวพอถ้ากินเยอะๆเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำหนักของคุณนั่นแหละนะฮะเอาคลิปผมไปตัดลง TikTok ได้จริงๆเหรอถ้าไม่ได้ตัดไปด่าเนี่ยสามารถทำได้ถ้าตัดไปด่าผมก็จะไปด่าคุณเหมือนกันผมก็จะเอาหน้าพวกคุณเนี่ยมาแปะไว้ใน TikTok ผมแล้วจะด่าคือตอนเนี้ยกะว่าจะทำอย่างงี้แล้วคือใครที่มันเอาคลิปของเราไปทำในเชิงไม่ดีเนี่ยเราจะเอาชื่อเอาหน้าของเขามาโผล่แล้วก็ด่ารายตัวเลยนะให้มันจบเรื่องไปเลยนะครับเพราะว่าทาง TikTok ไม่เห็นมีใครฟ้องกันได้สักคนใช่ไหมมันฟ้องกันไม่ได้ก็ต้องจัดเสียหน่อยใช่ไหมครับหรือบางทีอาจจะเบลอหน้าแค่ดวงตานิดเดียวให้มันรู้ว่าคือใครนะอืม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็อาจจะส่งคนไปอยู่ตามบ้านมันเพื่อความสนุกสนานบางอย่างของเรานะฮะอืมใส่แม่เหล็กที่แปะจมูกขยายให้สุดอากาศเข้าได้เยอะใส่มา3 วันแล้วหลังจากนั้นเลือดกำเดาไหลทุกวันอันนี้ก็ต้องอย่าใส่สิเนาะใช้ชีวิตปกติแก้ยังไงดีก็อย่าใส่ครับนะถ้าทำอะไรแล้วมันมีปัญหาเนี่ยก็เลิกทำดีกว่านะแล้วอย่าลืมไปสอบถามคุณหมอที่เขาเป็นคนเอาแม่เหล็กให้คุณด้วยนะครับว่าเอ๊ะของคุณมันมีปัญหาแล้วอะเลือดออกแล้วทำยังไงต่อได้บ้างนะครับ สงขลานี่อาจจะไม่ได้ไปนะครับตอนนี้อยากได้วิตามินดีแต่ไม่อยากเสี่ยงมะเร็งผิวหนังต้องเสริมเอาใช่ไหมครับต้องกินเข้าไปครับยายยูนิคอร์นชาวจีนอายุ107ปีมีเขางอกคนไปกราบไหว้ก็ดีครับต้องตัดก่อนเป็นมะเร็งอืมผมว่าจะเป็นก็ปล่อยแกเป็นไปเถอะครับ107ปีแล้วจะไปยุ่งอะไรกับแกเนาะใช่ไหมครับถ้าแกแบบ7 ขวบว่าไปอย่างอ่านด้วย E-book reader หน้าจอกระพริบบ่อยๆ ถ้าหน้าจอกระพริบบ่อยมันเป็นที่ตัว e-book reader ของคุณแล้วล่ะครับหรือไม่ฉะนั้นก็เป็นที่หน้าจอ iPad นะครับดังนั้นคุณต้องไปหาทางแก้นะพาไปเอา iPad ของคุณไปที่ร้านนะครับเพราะไม่ได้เป็นที่ตัวหนังสือนะครับทำให้สายตาเสียได้ครับนะปรับตัวเวลาที่ไทยได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเสมหะในคอเยอะแก้ยังไงแก้โดยการไปฟังคลิปของผมครับเพราะมันต้องไปหาสาเหตุของเสมหะที่เยอะก่อนนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าทำไมคนเราถึงมีเสมหะได้นะครับ นั่นแหละที่คุณต้องไปนั่งฟังว่ามันคืออะไรบ้างแล้วก็ต้องไปดูว่าของตัวเองเป็นอันไหนแล้วไปแก้ที่อันนั้นนะครับหมอที่ทำงานเก่าเกษียณมาหมอฟังรายการผมด้วยเหรออ๋อก็ขอบคุณครับได้เพิ่มพูนความรู้ได้ดีมากก็หมอสมัยเนี้ยสิ่งหนึ่งซึ่งแตกต่างไปจากหมอสมัยก่อนนะก็คือมันจะมียาบางตัวแล้วก็คอนเซปต์บางคอนเซปต์ซึ่งคนสมัยก่อนไม่มีทางรู้เลยก็คือยากลุ่ม Biologics ยามุ่งเป้านะครับภูมิคุ้มกันบำบัดอะไรเงี้ยพวกเนี้ยคนสมัยก่อนไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันไม่ได้เรียนกันนะครับรุ่นผมนี่ก็เรียนนิดเดียวนะครับแต่เวลามาใช้มันใช้จริงเยอะนะครับปัญหาก็คือมันจะมีหมอบางคนที่ตามไม่ทันหรืออาจจะไม่อยู่ในวงการไปแล้วเกษียณไปแล้วนะครับ หรือบางคนเนี่ยอยู่ในวงการปัจจุบันนี้จริงแต่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้แล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับพอไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นอะไรมาฟังได้เราก็สามารถอธิบายให้ฟังได้แต่ปัญหาที่เราเจอทุกวันนี้ก็คือ
นอกเหนือจากไม่รู้เรื่องแล้วอะยังเอาไปอธิบายหรือใช้ผิดๆเช่นใช้สเต็มเซลล์ผิดๆอย่างที่เห็นเขามีการจับใช่ไหมมีคนขโมยรกเด็กที่คลอดออกมาเงี้ยเพื่อไปสกัดสเต็มเซลล์มาฉีดอย่างเงี้ยคุณไม่รู้ว่าเขาสกัดยังไงด้วยซ้ำไปใช่ไหมสกัดแล้วมันมีเชื้อโรคอะไรปนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วสเต็มเซลล์มันตายไปกี่ตัวไม่รู้แต่เอาไปขายได้เยอะแยะไอ้เงี้ยคือผิดกฎหมายชัดเจนอะนะถ้าโดนจับนี่คือก็ซวยกันทั้งหมดแน่นอนนะครับใครได้รับการฉีดไปแล้วก็โชคดีกันแล้วกันนะครับมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเข้าไปในร่างกายคุณเนาะ ขอบคุณปั๊มแก๊สนะครับส่งกุหลาบมานะอืมติดเชื้อ PCP ปอดสามารถกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่าถ้าคุณรักษาทันก็จะได้ครับอดีตที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้ผีดูดเลือดแวมไพร์ในยุคปราณฮะยุคปราณยุคชปราณเออไม่รู้จักเหมือนกันครับยุคชปราณนี่มันแปลว่าอะไรนะจัดเป็นกลุ่มจิตเภทไหมไม่ใช่ครับ ผีดูดเลือดเนี่ยมันก็อาจจะมีคนที่มันเป็นแบบโรคจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับในคลิปวัน Halloween ผมเคยเอาโรคหนึ่งชื่อว่า Porphyria นะครับ Porphyria เนี่ยมันจะเป็นโรคผีดูดเลือดก็คือคุณไปเจอแสงแดดอะเหมือนในหนังอะเวลาโดนแสงแดดแล้วผิวหนังไหม้อะนะครับมันก็จะมีโรคที่เป็นอย่างนั้นก็คือเป็น Porphyria cutanea tarda นะครับเป็นความผิดปกติของการสังเคราะห์ฮีม ฮีมก็คือส่วนประกอบของฮีโมโกลบินนะครับมีเหล็กเป็นแกนกลางนะครับการสังเคราะห์ของมันเนี่ยจะเป็นขั้นตอนยาวๆเลยนะอาจจะต้องใช้วิตามิน B6 ก็ต้องใช้สารโน้นสารนี้เต็มไปหมดเลยถ้ามันมีความผิดปกติพวกเนี้ยสังเคราะห์ผิดปกติก็จะเป็น porphyria ชนิดต่างๆและหนึ่งในนั้นก็คือ porphyria cutanea tarda ซึ่งเวลาเจอแสงแดดแล้วผิวมันจะเป็นเหมือนไหม้ๆอย่างนั้นนะฮะแล้วทีนี้วิธีในการรักษาเนี่ยก็มีอยู่2-3อย่างอย่างแรกเนี่ยต้องให้ยาชื่อว่าฮีมินนะครับก็คือให้ฮีมเข้าไปเพื่อจะหยุดปฏิกิริยาการสร้างฮีมไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาหรืออันที่2คือต้องทำให้น้ำตาลในร่างกายมันสูงมากๆเพื่อจะหยุดยั้งปฏิกิริยานี้ซึ่งอันเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนประเทศไทยไม่มียาชื่อฮีมินมาก่อนนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องใช้วิธีขี้โกงเช่นทำยังไงก็ได้ให้คนคนนั้นเป็นเบาหวานเราจะมีคำเรียกสมัยก่อนว่าเฮ้ยคนนี้เป็น porphyria ใช่ไหม เราต้องเชื่อมคนไข้ไม่เชื่อมจิตนะเชื่อมคนไข้หมายความว่าเอาน้ำตาลเข้าไปในร่างกายเยอะๆให้น้ำตาล dextrose 10%เข้าไปในร่างกายตลอดเวลาแล้วก็ฉีดสเตียรอยด์แหลกเลยให้น้ำตาลของคนไข้200กว่าตลอดเวลาเนี่ยมันจะได้หยุดยั้งการสร้างหีมก็จะลดอาการพวกนี้ได้นะครับฮีมเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันเป็นส่วนประกอบของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงดังนั้นเนี่ยแดคูล่าสมัยก่อนเขาต้องไปดูดเลือดเพราะว่าเลือดมันมีฮีมมีฮีโมโกลบินจะไปหยุดยั้งปฏิกิริยาการสร้างฮีม มันก็เลยเป็นที่มาของ Dracula ผีดูดเลือดนี่แหละครับป้ามาอยู่ฮ่องกง30ปีแล้วจนตอนนี้60ปีไม่เคยเช็คร่างกายเลยอาศัยฟังเอาอันนี้อาจจะต้องไปตรวจด้วยนะค่าตรวจก็แพงมากกลับมาตรวจที่ไทยดีกว่านะครับขอบคุณโดนัทจากคุณตุ๊กนะครับแล้วก็คุณก้อยส่งฮาร์ดมีมาให้นะฮะโกรทฮอร์โมนฉีดมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับมีครับอยู่ในคลิปเรื่องโกรทฮอร์โมนของผมแล้วนะครับ อยู่ในคลิป Growth Hormone คลิปที่พูดเรื่อง MK677 เพราะมันมีผลเสียแน่นอนของทุกอย่างที่ฉีดเข้าไปในร่างกายถ้าไม่ได้จำเป็นต้องฉีดมันก็มีปัญหานะฮะปกติเราจะฉีด Growth Hormone ให้เฉพาะในคนที่มีปัญหา Growth Hormone ไม่เพียงพอนะครับเช่นในเด็กที่ Growth Hormone ไม่หลั่งอะไรเงี้ยก็จะฉีดนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบเฮ้ยฉันอยากจะฉีดเพิ่มกล้ามอยากจะฉีดที่ให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งทำให้อายุมันย้อนวัยได้พวกนี้ก็มีปัญหาแน่นอนนะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คนนะครับ เป็น Anti-phospholipid syndrome จาก SLE แล้วขาดโปรตีน S มีโอกาสหยุดยา Paltusotine ได้ไหมครับไม่มีทางครับอย่างงี้ต้องกินตลอดชีวิต100%คุณหยุดไม่ได้นะครับบอกเลยว่าห้ามหยุดเด็ดขาดไม่ฉะนั้นคุณจะเกิดปัญหาขึ้นมาแน่นอนนะครับอย่าลิอาจไปหยุดเลยทีเดียวนะมันมีคนไข้ผมเนี่ยคนไทยนี่แหละคือไม่อยากจะกินยาแล้วก็หมดอะไรตายอยากคือยังไงก็ไม่กินน่ะแล้วหยุดยาเองวันหนึ่งคือเกิดริ่มเลือดขึ้นในร่างกายแล้วช่วยไม่ทันครับ ช่วยไม่ทันแล้วคราวนี้เป็นริ่มเลือดอุดตันในสมองแล้วมันกลายไปเป็นสโตรกไปเลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือก็ติดเตียงไปเลยทำอะไรไม่ได้อีกตลอดชีวิตก็ต้องเนี่ยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกันไปตลอดชีวิตนะฮะก็น่าน่าเสียดายน่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณเชื่อผมตั้งแต่แรกกินยาสม่ำเสมอมันจะไม่มีทางเป็นอย่างนี้ได้เลยอะนะแล้วอย่างนั้นน่ะจะตายก็ตายไม่ได้นะ
เพราะว่ามันนอนติดเตียงอยู่คุณพูดไม่ได้คุณจะทำอะไรก็ไม่ได้มันต้องอยู่อย่างนั้นไปตลอดชีวิตคือต้องอย่าเป็นดีที่สุดนะฮะขอบคุณคุณ OCH นะครับที่สนับสนุนมาเราให้แสงไปเลยวันนี้นะหลับตาวิดพื้นจะช่วยฝึกสมาธิหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับคุณอยากลองก็ลองดูได้แต่ผมไม่ทำแล้วกันนะอยากได้ลูกโป่งคุณศศิประภาเอาให้เลยนะก็ขอบคุณโฮชิด้วยนะครับเอาลูกโป่งไปด้วยนะ2คนคอนเฟตติด้วยนะอืมเวทแล้วฮาร์ทเรทอยู่ที่90-100ได้ประโยชน์อะไรไหมก็ได้บ้างนะครับดีกว่าการไม่ออกกำลังกายเลยนะครับการนั่งงอตัวและไม่นั่งหลังตรงมีผลต่อกระดูกสันหลังในอนาคตไหมครับมีครับอายุ23ปวดคอแขนขาอ่อนแรงถ้าผ่าตัดแล้วแพทย์บอกว่าเป็น spinal epidural hematoma ตรง C4-6 ไม่มีการติดเชื้ออยู่มันเป็นได้ยังไงนี่คือปัญหาอยู่นะฮะไม่มีเส้นเลือดผิดปกติการแข็งตัวเรื่องปกติพอจะนึกสาเหตุอะไรออกบ้างไหมครับนึกไม่ออกเลยครับตอบไม่ได้ด้วยนะว่าทำไมถ้าเกิดมันเลือดออกบริเวณนั้นก็มีแค่2อย่างอย่างแรกมีการบาดเจ็บอย่างที่2ก็คือมีเส้นเลือดผิดปกติมีแค่นี้เลยไม่มีเหตุที่3นะครับถ้าเกิดหมอที่เขาตรวจรักษาแล้วเขาไม่เจออะไรก็คือไม่เจออะไรจริงๆนะฮะงั้นต้องไปลองสอบถามหมอที่เขารักษาดูนะฮะออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วตรงหน้าอกจะคันๆต้องใช้ครีมฆ่าเชื้อราประจำปกติไหมครับไม่ปกติครับเราต้องไปตรวจกับหมอแล้วแหละว่ามันเป็นอะไรนะฮะอายุเทสโทสเตอโรนอายุ18เทสโทสเตอโรน485ก็ปกติดีนะครับก็จะไปตรวจทำไมนี่คือปัญหาเนาะโดยทั่วไปเราไม่ตรวจเทสโทสเตอโรนในคนอายุ18อยู่แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะฮะยกเว้นถ้าคุณเป็นโรคบางอย่างซึ่งไม่มีอันทะหรืออันทะมันมีปัญหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่อยตรวจนะครับ เลสิกมีอันตรายในอนาคตไหมครับมีอันตรายครับแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่คนบางคนก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับบางคนก็เป็นได้นะครับส่วนใหญ่เป็นระยะสั้นมากกว่าถ้าเกิดสงสัยก็ลองไปปรึกษาหมอที่เขาทำเลสิกนะครับเขาจะมีการอธิบายไว้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างนะฮะเช่นอาจจะมีตามองไม่ชัดตอนแรกมองกลางคืนไม่เห็นนะครับมันอาจจะเจ็บตาแสบตาในช่วงสั้นๆหลังจากนั้นมันก็จะดีขึ้นนะครับมักจะเป็นพวกนี้ซะมากกว่าตรวจสุขภาพร่างกายพื้นฐานหลังจากออกกำลังกายต่อเนื่องมา2ปีอายุ40ปีเต็มก็ดีแล้วครับถ้าอยากรู้ว่าต้องตรวจอะไรบ้างผมเคยทำคลิปไปแล้วไปหาดูแล้วกันนะครับ ฮอร์โมนทดแทนในผู้หญิงและผู้ชายผมเคยพูดไปแล้วครับในคลิปที่เกี่ยวข้องกับ LGBTQ นะครับฮอร์โมนในผู้หญิงและผู้ชายฮอร์โมนในคนข้ามเพศพูดไปหมดแล้วนะครับต้องลองไปหาดูในนั้นนะฮะเพราะว่าการจะให้มากน้อยแค่ไหนคุณจะต้องดูระดับฮอร์โมนที่คุณเป็นก่อนว่ามันสูงหรือมันต่ำหรือมันยังไงถ้ามันปกติก็ไม่ต้องไปให้นะครับถ้ามันต่ำเนี่ยถึงจะต้องให้ถ้าให้เสร็จปุ๊บก็ต้องดูผลด้วยแล้วก็โดสของสิ่งทุกอย่างที่เราให้เนี่ย มันแต่ละคนจะตอบสนองไม่เหมือนกันดังนั้นไม่มีโดสสำเร็จรูปสำหรับทุกคนนะครับเราจะต้องให้โดสต่ำก่อนแล้วก็จะต้องมีการตรวจซ้ำว่ามันได้ค่าอย่างที่เราต้องการหรือยังนะครับอืมเราก็ต้องมีการตรวจอย่างอื่นเพื่อให้แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เราให้เสริมเข้าไปมันจะไม่ทำให้เกิดปัญหาอย่างผู้หญิงเนี่ยถ้าจะใช้พวกฮอร์โมนกลุ่มพวกเนี้ยก็แนะนำก็ใช้เป็นแบบแผ่นแปะนะครับหรือเจลจะดีกว่าแบบกินนะครับเพราะว่าผลข้างเคียงมันจะน้อยกว่ามันไม่ผ่านตับแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดเลือดแข็งตัวได้เท่ากับแบบที่คุณกินเข้าไปนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือจะต้องดูด้วยว่าให้ไปแล้วไขมันไม่ได้ผิดปกติมากจนเกินไปตับไม่ได้อักเสบนะครับ เนี่ยของพวกเนี้ยส่วนผู้ชายก็ต้องดูว่าไม่มีความดันโลหิตสูงไม่มีเลือดที่มันข้นเกินไปนะครับเอนไซม์ตับปกติอะไรอย่างเงี้ยต้องไปตรวจพวกนั้นดูนะฮะแต่โดยทั่วไปเนี่ยนะฮะไม่ต้องให้หรอกถ้าเราอยากจะได้เนี่ยไอ้ของพวกเนี้ยคุณไปตรวจกับคุณหมอก่อนเลยนะฮะตรวจเสร็จปุ๊บหมอเขาจะแนะนำเองคุณต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ถ้าไม่ต้องใช้อย่าไปคิดว่าตัวเองจะต้องใช้ครับให้ฟังคุณหมอที่เขาตรวจนะครับ สูง180หนัก55อยากเพิ่มน้ำหนักควรกินยังไงบ้างควรไปฟังคลิปของผมก่อนเลยครับผมมีวิธีในการเพิ่มน้ำหนักที่มันได้ผล100%อยู่แล้วแต่คุณต้องไปฟังแล้วทำตามนั้นการกินอย่างเดียวไม่ทำให้น้ำหนักคุณเพิ่มได้นะครับโดยเฉพาะในคนที่กินแล้วน้ำหนักไม่ค่อยเพิ่มเนี่ยมันก็จะทำยังไงก็ไม่เพิ่มอยู่ดีนะครับหิวหรือกินไม่อิ่มทำให้ปวดไมเกรนเกี่ยวกันหรือเปล่าเกี่ยวครับอืมขอบคุณฮาร์ t มีจากคุณรัตโตโต้นะครับคุณมาม่าเหมยก็ส่งฮาร์ t มีกับยันมาให้ตัวหนึ่งก็ขอบคุณนะครับ
อืมน้ำอ้อยสดก็จะมีปัญหาได้เหมือนกันก็อ้วนได้นะครับขอบคุณ Hand Hearts นะครับจากคุณรัตโตโต้นะฮะพี่ก่อนไลฟ์จะได้ยินเสียงฮันนี่ปีนี้ไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้อะครับอืมขอบคุณ Wonder Vichy นะครับที่สนับสนุนมานะฮะนี่เราเอาไฟไปเมื่อเช้าพลาดกลืนเศษโลหะถ้าพลาดกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับผลต่อร่างกายอย่างไรต้องแก้ไขอย่างไรทำอะไรไม่ได้ครับ0.3เซน0.3มิลลิเมตรนี่คือมองด้วยตาเปล่ามันจะแทบไม่เห็นอยู่แล้วนะก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะ1มิลลิเมตรมันก็เท่านี้เอง0.3มิลลิเมตรนี่วัดยังไงก็ไม่รู้ก็คือเล็กกว่าเศษทรายเองงั้นคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับออกกำลังกายแบบ HIIT 4:4อย่างต่อเนื่องนานกว่า1ปีสามารถสรุปได้ไหมว่าตอนนี้จะปลอดภัยจากโรคหลอดเลือดและหัวใจสรุปไม่ได้ครับ การออกกำลังกายไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณจะไม่เป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจนะครับแต่มันแค่ลดโอกาสในการเป็นนะฮะอยากให้พ่อออกกำลังกายแต่เข่าพ่ออักเสบมีคำแนะนำกับการออกกำลังกายไหมครับใช้แขนแทนครับแล้วก็การออกกำลังกายที่แบบไม่ค่อยต้องใช้เข่าไม่มีการกระแทกก็จะสามารถทำได้นะฮะได้มีตั้งหลายวิธีนะฮะเช่นคุณไปอ่าขี่จักรยานอย่างเงี้ยนะขี่จักรยานตั้งที่นะครับก็ไม่ต้องงอเข่าเยอะก็สามารถที่จะทำได้อยู่ดี หรือใช้เครื่องที่มันออกกำลังกายแขนมากกว่าเล่นเวตอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเข่าเสื่อมคุณต้องไปเล่นกล้ามเข่ากล้ามเนื้อส่วน Quadriceps ให้มันแข็งแรงมากๆมันจะสามารถลดอาการปวดเข่าได้นะครับทำยังไงให้เลิกบุหรี่ได้อยู่ที่ใจครับใจคุณแข็งแกร่งพอหรือเปล่าอย่างพ่อผมเนี่ยเขาสูบบุหรี่มาตลอดชีวิตเลยนะครับจนกระทั่งตอนผมเกิดมาเนี่ยพ่อเขาอยู่วันหนึ่งบอกว่าอยากจะหยุดให้ได้เขาก็หยุดได้เลย ส่วนลุงผมเนี่ยจะเป็นทางตรงกันข้ามลุงผมตอนช่วงนั้นก็ยังไม่หยุดสูบก็ยังสูบมาตลอดนะตั้งแต่วัยรุ่นแล้วสูบมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งผมบอกลุงเลยว่าลุงอยากตายเหรอบุหรี่เนี่ยมันฆ่าคนนะมันเป็นมะเร็งเนี่ยอยากตายเหรอสูบทุกวันเนี่ยเดี๋ยวก็ตายเร็วหรอกลุงโมโหมากเลยบอกว่าอะไรวะลูกเนี่ยมาบ่นกับพ่อแม่ผมว่าลูกลื้อนี่ทำไมมาพูดจาอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็บอกว่าถ้าอยากตายก็สูบต่อไปแล้วกันลุงโมโหมากลุงหยุดสูบได้เลยเว้ยเฮ้ย นะดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่ใจสมัยก่อนอะยาอะไรก็ไม่มีสักอย่างหยุดด้วยตัวเองนะครับสามารถทำได้มันต้องหักดิบอย่างนั้นนั่นแหละแต่เดี๋ยวเนี้ยคนมียาช่วยเหลือตั้งหลายตัวนะครับถ้าเกิดว่าเลิกเองไม่สำเร็จก็ไปใช้ยาช่วยแล้วกันนะครับเป็น Hashimoto ยังไม่ออกอาการมีคำแนะนำในดูแลตัวเองไม่มีทางอะไรที่มันดูแลตัวเองแล้วจะป้องกันการกำเริบของโรคได้ครับ Hashimoto เนี่ยถ้ามันเป็นแน่ๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำก็จะต้องมีการตรวจฮอร์โมนเป็นระยะไปถ้ามันต่ำเราก็ต้องกินฮอร์โมนเสริมนะครับไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษระหว่างนี้ก็ทำพื้นฐาน6ข้อที่ผมเคยสอนแล้วกันนะครับเวลาหมอไม่สบายมันจะรู้ตัวเองไหมว่าสาเหตุที่เป็นยังไงไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกคนครับบางคนก็ไม่รู้บางคนก็รู้เขาถึงมีหมอคนอื่นเป็นหมอที่เขาคอยซักประวัติตรวจอาการแล้วมีหมอเฉพาะทางไงครับนะเราจะรู้ตัวได้ไงว่าเราเครียดแค่คุณถามเนี่ยคุณก็เครียดแล้วล่ะครับนะครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่เครียดคุณไม่ถามผมหรอกนะอืมหรือบางทีถ้าเกิดคุณไม่รู้ตัวคุณลองถามคนรอบข้างก็ได้ว่าเอ๊ะเราเครียดหรือเปล่าถ้าเขาบอกว่าคุณเครียดนั่นแหละคุณเครียดจริงนะครับ ฮอร์โมนเพศชายเพื่อหวังเพิ่มกล้ามเนื้อถ้าหวังเพิ่มกล้ามเนื้อผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับว่าก่อนที่คุณจะใช้เนี่ยคุณยอมรับข้อหนึ่งก่อนคือมีผลข้างเคียง100%จะมากจะน้อยก็ต้องมีนะครับถ้าคุณยอมรับข้อนี้ได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นคุณค่อยใช้ถ้าใช้แล้วก็ไปตรวจ CBC BUN creatinine liver function test testosterone estrogen estradiol estriol ตรวจให้ครบเลยนะครับ FSH LS อะไรพวกนี้ก็ตรวจไว้แล้วก่อนแล้วกันให้มันเป็น baseline หลังจากนั้นก็ใช้ขนาดต่ำที่สุดเช่นอาจจะใช้125มิลลิกรัมหรือ200หรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ไปสักเดือนหนึ่งแล้วก็ไปตรวจซ้ำด้วยว่ามันได้ค่าที่เราต้องการไหมมันสูงไปมันต่ำไปถ้ามันสูงไปก็ลดขนาดลงมาถ้ามันต่ำไปก็ต้องเพิ่มขนาดขึ้นไปนะครับแล้วก็วัดความดันดูค่าฮีมาโตคริตให้แน่ใจด้วยว่ามันไม่มีภาวะโพลีไซทีเมียอะไรพวกนี้ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้คุณจะต้องไปหาหมอที่เขาทำเรื่องพวกนี้เป็นแล้วก็ดูแลคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดจะทำด้วยตัวเองหวังว่าคุณจะตรวจแล้วแปลผลเองเนี่ยผ
ผมจะไม่แปลผลให้คุณเด็ดขาดเพราะว่าผมไม่สนับสนุนการทำแบบนี้เลยสักนิดผมบอกคุณได้แค่ว่ามันต้องทำยังไงบ้างแต่ที่เหลือถ้าเกิดคุณจะทำเนี่ยผมแนะนำคุณไปหาหมอถ้าคุณคิดจะทำเองคุณมีปัญหาคุณถามผมจะไม่ตอบนะครับบอกไว้เลยด้วยนะย่าเป็นไตระยะ3ญาติไม่มีใครตื่นตระหนกเลยผมจะทำไงให้ย่าหายดีครับไปฟังคลิปผมครับเคยทำคลิปเรื่องของไตเสื่อมจะทำยังไงให้มันดีขึ้นไปฟังตามนั้นแล้วก็ทำให้ได้ตามนั้นเพราะถ้าคุณทำได้ตามนั้นมันก็มีโอกาสที่จะชะลอไม่ให้มันเสื่อมไปมากกว่านี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เช่นย่าไม่อยากทำไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรมแล้วแหละนะครับอืม กระดูกสันหลังคดเล่นกล้ามหลังแล้วหวังว่าให้กล้ามเนื้อกระดูกสันหลังกลับมาตรงได้หรือเปล่าได้แค่บางกรณีครับถ้ามันเป็นน้อยๆเนี่ยได้ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ยไม่ได้นะครับผมไม่ยอมผมในตอนนี้นะครับผลเลือด AA เป็นบวกมีสาเหตุเกี่ยวกับโรคอะไรโรคภูมิต่อต้านตัวเองสักโรคหนึ่งเนี่ยแหละครับแต่ตอบไม่ได้ว่าโรคอะไรนะครับต้องไปสอบถามหมอที่เขารักษาดูเพราะมันจำเป็นจะต้องตรวจมากกว่านั้นนะถึงจะสามารถบอกได้นะครับ โรคไตระยะ4-5สะฉีดสารทึบรังสีได้หรือเปล่าครับมีโอกาสไตวายมากน้อยแค่ไหนถ้ามันจำเป็นต้องทำคุณก็ต้องทำครับเพราะว่าหมอเขาจะต้องประเมินอยู่แล้วว่าการฉีดรังสีฉีดสีเข้าไปเนี่ยมันใช้วินิจฉัยโรคบางโรคได้ถ้าเกิดคุณไม่ฉีดโรคที่คุณเป็นก็จะบอกไม่ได้นะครับถ้าบอกไม่ได้บางทีคุณอาจจะไม่ได้รักษาเช่นสมมุติว่าเจอก้อนหนึ่งเนี่ยหมอเขาสงสัยว่าเอ๊ะมันจะใช่มะเร็งไม่ใช่มะเร็งเนี่ยบางทีต้องฉีดสี ถ้าคนไข้บอกว่าเฮ้ยฉันเป็นไตวายฉันกลัวว่าฉันฉีดสีแล้วเดี๋ยวไตมันวายไปเลยต้องล้างไตเนี่ยไม่ฉีดได้ไหมได้ครับแต่คุณก็บอกไม่ได้ว่านั่นคือมะเร็งหรือเปล่าถ้าบอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าคุณก็รักษาไม่ได้ถ้ารักษาไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงคุณอยู่กับความไม่แน่นอนแบบเนี้ยได้หรือเปล่านะครับถ้าได้อยู่ไปเลยแต่ว่าอย่ามาถามผมด้วยว่าก้อนนี้มันเป็นอะไรนะต้องทำยังไงต่อถ้ามันเป็นมะเร็งมันจะลามไหมมันเป็นต่อมน้ำเหลืองหรือยังเพราะผมจะตอบคุณไม่ได้เลยสักข้อเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการชั่งไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำดีไม่ทำดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไตวายระยะ4ระยะ5แน่นอนว่าการให้สารทึบรังสีเข้าไปในร่างกายก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดไตวายฉับพลันอยู่แล้วนะวิธีในการแก้ไขก็คือจะต้องได้รับน้ำเข้าไปเยอะๆในวันนั้นคือกินน้ำเข้าไปเลย2-3ลิตรก่อนหน้าที่จะไปทำนะฮะแล้วหมอก็จะมีการให้น้ำเกลือเข้าไปในช่วงวันนั้นเพื่อจะลดโอกาสที่จะเกิดไตวายจากสารทึบรังสีไปได้นะครับ แล้วมันก็ไม่ต้องฟอกไตทุกรายบางรายก็ไม่เป็นอะไรเลยบางรายก็เป็นนะครับดังนั้นก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขารักษาดูนะครับดูซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic อืมสนุกตื่นเต้นก็ลองไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับฮาโลวีนรถติดมากก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะบุหรี่ไฟฟ้ามีผลต่อสมองไหมครับมีครับมีผลต่อทั้งร่างกายเลยด้วยซ้ำไปไม่ใช่แค่สมองนะครับอืม รู้สึกเหมือนมีน้ำจุกที่ลำคอเวลากินอิ่มๆเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมครับน่าจะใช่ครับแต่ไม่แสบร้อนกลางหน้าอกไม่จำเป็นต้องแสบร้อนกลางหน้าอกครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแบบนี้ต้องกินยาหรือปรับพฤติกรรมอย่างเดียวก็หายปรับพฤติกรรมครับน่าจะหายผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าต้องปรับอะไรบ้างให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับคาร์ดีโอหรือยกเวตช่วยลดไขมัน LDL ได้หรือเปล่าได้ครับคาร์ดีโอลดได้แต่เวตลดไม่ได้ครับนะถ้าเวตก็ต้องเป็นเวตแบบคาร์ดีโอเวตแบบ Circuit Training ไปเรื่อยๆนะให้มันเหนื่อย ที่อเมริกามีหมอที่เป็น High Function Autism ในชีวิตจริงไหมครับมีครับอายุใกล้30ไม่เคยเป็นสุขใสจำเป็นต้องฉีดวัคซีนกันไหมครับต้องไปตรวจก่อนว่าคุณมีภูมิหรือเปล่าถ้าไม่มีก็แนะนำให้ฉีดนะครับถ้ามีก็ไม่ต้องฉีดนะมีประจำเดือนแล้วจะหยุดสูงจริงเหรอครับใช่ครับแต่ละคนบอกไม่เหมือนกันผมมาบอกคุณได้เลยว่าถ้าคุณมีประจำเดือนแล้วหลังจากนั้นคุณจะหยุดสูงแล้วครับนะเพราะว่ากระดูกมันจะปิดเรียบร้อยแล้วในตอนนั้นนะฮะกินแต่อาหารโปรตีนไขมันผักไม่กินคาร์โบไฮเดรตต่อเนื่องราว2-3ปีมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง LDL จะสูงครับ LDL จะสูงเพิ่มขึ้นเยอะเลยแหละนะฮะแล้วก็บางคนมีค่ายูริกสูงด้วยแล้วบางคนอาจจะมีผื่นบางชนิดขึ้นมานะซึ่งไม่พึงประสงค์แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ดีนะครับไม่ดีเลยแหละอายุ70อั้นปัสสาวะไม่อยู่มีวิธีแก้ไขไหมต้องไปตรวจก่อนครับคุณ Rich Bad Boy ผมสังเกตคุณถามมาหลายครั้งน่ะที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมักจะต้องเป็นคำถามที่คุณต้องไปถามหมอที่รักษานะมันไม่ใช่คำถามที่คุณจะหาคำตอบออนไลน์ได้เพราะว่าหลายๆครั้งมันเป็นคำถามที่คุณจำเป็นจะต้องไปตรวจละเอียด
นะครับเพราะมันจะมีสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการที่คุณถามมาหลากหลายอย่างมากเลยแล้วถ้าเกิดว่าบอกอาการมาแค่เนี้ยผมไม่สามารถตอบได้ว่ามันอันตรายไม่อันตรายนะเพราะว่าการปัสสาวะไม่ได้มันอาจจะเป็นแค่หูรูดมันเสื่อมซึ่งไม่ได้อันตรายอะไรมันอาจจะเป็นโรคไตวายซึ่งอันตรายขึ้นมามันอาจจะเป็นโรคในสมองโรคว่าโรค NPH นะครับน่ะ normal pressure hydrocephalus ซึ่งอันตรายมากถ้าเกิดคุณไม่รีบรักษาต่อไปก็จะมีปัญหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือมันอาจจะเป็นเบาจืดหรือมันอาจจะเป็นการที่คุณเป็นเบาหวานเนี่ยมันเป็นได้ทั้งหลายโรคซึ่งแต่ละโรคก็ความอันตรายเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับดังนั้นผมขอตอบคุณ Rich Bad Boy CH ไว้ในอนาคตด้วยว่าต่อไปถ้าเกิดคุณจะถามอะไรแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณไปหาหมอเสียก่อนแล้วก็จดชื่อโรคที่เป็นถามหมอให้ชัดเจนถ้ายังมีคำถามที่ไม่แน่ใจเนี่ยค่อยเอามาถามผมนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคำถามของคุณมันเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะฮะนั้นก็ผมอาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์กับคุณมากเวลาที่ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยมันกว้างเกินไปนะฮะโรคไตระยะสุดท้ายฟอกไต3ครั้งต่อสัปดาห์มีผิวหนังมีอาการคันมากเป็นเพราะอะไรแก้อย่างไรดีคือโรคไตระยะสุดท้ายเนี่ยมันจะมีภาวะยูรีเมียนะครับคือ BUN มันสูงมากถ้าเกิดว่ามันสูงมากๆเนี่ยก็ต้องฟอกไตให้มันมากขึ้นนะครับเพื่อเอา BUN ออกไปจากร่างกายมันจะได้ไม่ค่อยคันนะครับ มันจะไม่ค่อยคันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้ผิวแห้งด้วยนะพวกนี้ก็แน่นอนว่าถ้าผิวแห้งก็ต้องทาพวก Moisturizer ทั้งหลายแหละนะครับทาวันละ2-3รอบเลยก็ได้คุณ B ฮะเมื่อวานถามผมไปแล้วครับ Diazepam ทำให้รู้จักมึนเมาได้จริงหรือเปล่าผมตอบไปแล้วนะเมื่อวานไม่ได้อยู่ฟังให้ย้อนกลับไปฟังในคลิปเดิมด้วยนะครับบางโรคการรักษาหรือการปรับพฤติกรรมหรือบางโรคไม่ต้องกินยาปรับพฤติกรรมอาหารการใช้ชีวิตก็หายถูกหรือเปล่าถูกครับบางโรคเท่านั้นนะครับ highly sensitive person แก้ยังไงดีต้องไปเจอจิตแพทย์เท่านั้นครับถึงจะสามารถที่จะช่วยทุเลาอาการได้ครับกินอะไรช่วยให้นอนหลับแทน melatonin ได้บ้างครับกล้วยครับแล้วก็นมกล้วยนมแมกนีเซียมแค่นี้แหละฮะแต่กินเท่าไหร่ยังไงต้องไปหาเอาเองดูนะครับผื่นขึ้นเป็นจุดๆตามแขนโดยไม่ทราบสาเหตุถ้าไม่ทราบสาเหตุนี้ต้องไปปรึกษาหมอผิวหนังนะผมไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ปากไม่ตรงกับใจควรคบหาไหมครับเราไม่ได้คบกันที่ปากไม่ตรงกับใจนะครับเราไม่ได้คบกันที่ตรงนี้นะครับเราคบกันที่สิ่งอื่นมากกว่าเขาแสดงออกต่อเรายังไงนะครับเขามีมารยาทไหมเขาอยู่ในชีวิตเราแล้วทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับเราต้องดูของพวกนี้เราไม่ได้ดูกันที่ปากไม่ตรงกับใจนะอืมไม่งั้นคุณก็อาจจะเจอปัญหาเช่นคนเนี้ยพูดจาแย่มากเลยแต่จริงๆเขานิสัยดีเช่นหลวงพ่อคูณเป็นต้นนะ หลวงพ่อคูณสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพเนี่ยกูมึงล้วนๆเลยเป็นไงปากกับใจปากเนี่ยแย่มากเลยแต่ใจนี่คือใจดีนะครับท่านดีถูกไหมถ้าเกิดคุณบอกว่าปากกับใจไม่ตรงกันคุณก็ต้องเอากรณีนี้ไปด้วยแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยใจคิดอย่างปากพูดออกมาอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยใจคิดไม่ดีแต่ปากพูดดีก็แปลว่าอะไรมันเขาพูดดีเขาอาจจะเป็นคนมีมารยาทก็ได้อย่างผมเนี่ยบางทีเห็นหน้าคนคนหนึ่งแล้วแบบเนี่ย ไม่ชอบหน้ามันเลยอะหน้ามันไม่ดีเลยทำไมหน้ามันดูหม่นหมองนะแต่ผมจะเดินไปบอกเขาว่าเฮ้ยคุณผมว่าคุณโดนผีเข้าอะหน้าหม่นหมองเหลือเกินเนี่ยถ้าปากผมตรงกับใจผมก็พูดอย่างงั้นใช่เปล่าซึ่งมันแปลว่าไม่มีมารยาทผมก็บอกช่วงนี้คุณอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อยเนาะลองพักผ่อนมากขึ้นนิดหนึ่งได้ไหมหรือว่าวันนี้หน้าตาคุณก็ดูปกติดีหรือไม่ก็ไม่พูดเรื่องนั้นไปเลยนะครับก็มีอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันซึ่งก็แปลว่าผมปากไม่ตรงกับใจแต่ถามว่าผมเนี่ยควรคบหรือเปล่าคุณก็ต้องคิดเอาเองเนาะใช่ไหม กอดกลุ่มไอศกรีมโคนนะครับจากคุณจีจีด้วยนะครับโพรงจมูกคดมีผลทำให้เหนื่อยมากไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันครับยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณหายใจเข้าไปไม่ได้เลยนะฮะฟรอนต์ลีเวอร์หัดนานไหมครับก็นานครับหลายเดือนอยู่ขอบคุณน้ำหอมจากคุณจีจีด้วยนะครับคอลลาเจนกินแล้วช่วยร่างกายจริงหรือเปล่าไปฟังคลิปเรื่องคอลลาเจนครับผมลงไปแล้วเมื่อประมาณ2 ปีกว่านะครับก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะมีรายละเอียดเกี่ยวกับคอลลาเจนไว้หมดเลยนะฮะ เป็นหอบเวลาเหนื่อยมากรู้สึกเจ็บที่หน้าอกปกติไหมครับปกติสิครับมันกำเริบก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับถ้ามันกำเริบมากๆก็ไม่ดีครับคุณควรจะไปรักษายังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับให้ไปฟังคลิปเรื่องหอบนะครับไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานหลายคนคนที่แก่สุดอายุ60 ปีได้กลิ่นเหม็นผ้ารุนแรงอยู่คนเดียว
เป็นเขาผิดปกติหรือคนอื่นๆที่จมูกไม่ได้กลิ่นผิดปกติตอบไม่ได้เหมือนกันครับมันอาจจะได้ทั้ง2กรณีนั่นแหละนะครับสมาธิสั้นออกอาการหนักตอนนี้29เราจะเริ่มขับรถนานไม่ได้อันนี้ต้องไปรักษาเลยนะครับมันรักษาได้นะครับคุณพบแพทย์เลยใช่ไหมครับใช่ครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อาการของคุณเนี่ยมันส่งผลทำให้เรามีปัญหาในชีวิตคุณควรจะปรึกษาแพทย์เสมอนะครับถ้าเกิดคุณแก้ไขได้ด้วยตัวเองทำไม่ได้แล้วเนี่ยต้องถามหมอแล้วล่ะนะ น้ำตาลสะสม 6.1 ยังไม่เป็นเบาหวานครับแต่เกือบแล้วล่ะครับถ้า 6.5 ก็เป็นแน่นอนนะขอบคุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราเอาแสงไว้ให้แล้วกันไปพรีเซนต์ให้สนุกนะครับอืมออกกำลังกายหนักทำให้เส้นเลือดปูดขึ้นเป็นอันตรายไหมไม่อันตรายครับเลือดจางไม่ผ่านเกณฑ์บริจาคเลือดใช้วิธีกินไข่ 1-2 ฟองไม่ช่วยอะไรหรอกครับนะบริจาคเลือด5วันแล้วผ่านเกณฑ์บริจาคเลือดให้ทำแบบนี้บ่อยๆทุก3เดือนเพื่อเป็นการบริจาคเลือดมีปัญหาอะไรไหมไม่มีปัญหาอะไรครับสามารถทำได้นะ ตากุ้งยิงรักษาอย่างไรถ้ามันเป็นระยะแรกๆเนี่ยเอาน้ำร้อนประคบอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ร้อนน้ำอุ่นประคบบ่อยๆมันก็จะดีขึ้นเพราะพวกนี้มันเกิดจากการอุดตันของต่อมไขมันที่ตานะครับแต่ถ้าทำแบบนั้นแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปกรีดแล้วเอาตัวหนองออกมาแล้วก็อาจจะต้องทานยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อที่จะให้มันหายไปได้นะครับคุณฟงอืม มีญาติเป็น OCD ขั้นรุนแรงรักษามาหลายปีโรงพยาบาลหมดไปหลายล้านแล้วอันนี้แสดงว่าคุณรักษาผิดโรงพยาบาลแล้ว OCD ไม่ควรจะรักษาหลายล้านบาทนะครับคุณต้องไปแกล้งอะไรหมอเขาแน่นอนนะครับมันถึงแพงขนาดนั้นนะอันนี้ไปโรงพยาบาลจิตแพทย์ทั่วๆไปก็ได้นะครับแล้วก็มีการปรับยานะมันไม่ควรจะเป็นหลายล้านนะถ้าหลายล้านนี่ผมว่าคุณไปทำอะไรสักอย่างอะนะผมไม่เชื่อว่ามันการรักษาที่ดีอะมันควรจะต้องหลายล้านนะครับอืม หมอกำลังใช้ไฟฟ้าช็อตก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าการรักษาอย่างนั้นมันเหมาะสมเนี่ยก็ควรจะทำนะครับโรคพวกเนี้ยเป็นโรคทางจิตแพทย์เฉพาะนะครับถ้าเกิดคุณมีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ควรจะเข้าไปพร้อมกับคนไข้แล้วก็ปรึกษาหมอไปพร้อมกันเลยนะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแล้วมีอะไรที่ทำให้เขารักษาไม่สำเร็จมีปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นที่มันซ่อนอยู่หรือเปล่าทำให้มันไม่หายสักทีต้องถามให้ครบนะครับขอบคุณคุณอิ๋วแสงสุนีนะครับส่งกุหลาบมา50ช่อเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปปลูกเนาะอืม ก้อนนูนที่ขา2ก้อนตรวจ MRI กับอัลตราซาวด์แล้วไม่พบอะไรเลยโอเคศัลยกรรมส่งไปเฉพาะทางหมอบอกเป็น rare case ถ้าเป็น rare case เนี่ยถามผมไม่ได้แล้วแหละคุณต้องไปถามคุณหมอที่รักษานะครับผมตอบไม่ได้เลยนะว่าเป็นอะไรดังนั้นสิ่งที่คุณสงสัยเนี่ยต้องไปสอบถามคุณหมอที่รักษาเองนะครับคืออันนี้ผมตอบให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนเลยนะครับอะไรก็ตามที่หมอที่คุณตรวจด้วยแล้วนะถ้าหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยคุณถามผมหรือถามคนข้างนอกเนี่ยคุณจะไม่ได้คำตอบ นะครับเพราะผมไม่ได้ตรวจคุณผมไม่รู้ว่าข้อมูลมันเป็นยังไงดังนั้นคนที่จะตอบคุณได้คือหมอที่คุณรักษาอยู่ด้วยถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจไม่มั่นใจในหมอคนนั้นก็ลองปรึกษาเป็น Second Opinion หรือ Third Opinion จากหมอท่านอื่นที่มีความเชี่ยวชาญในด้านเดียวกันเอาผลตรวจทั้งหมดไปให้เขาดูจะเป็นการดีที่สุดนะครับแล้วอันนั้นไม่ต้องส่งมาให้ผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับการปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะครับถ้าคุณจะส่งมาผมก็ไม่ได้ดูให้เหมือนกันนะฮะอืม Liposomal VC ต่างๆจาก VC ปกติอย่างไร เขาก็เคลมว่ามันสามารถดูดซึมได้ดีกว่าครับแค่นั้นเอง ส่วนมันจะดีกว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับขอบคุณคุณแก้มจิดาภานะครับส่งไอศกรีมมานะไตระยะที่4มีอาการเซเกือบล้มบ่อยอันนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าโรคไตแล้วแหละความดันเตี่ยวกับโลความดันต่ำเกี่ยวกับโลหิตจางหรือเปล่าอาจจะใช่หรือไม่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นจากยาความดันโลหิตที่คุณกินอยู่ก็ได้นะครับที่มันอาจจะเยอะเกินไปโลหิตจางมันก็อาจจะทำให้คุณมีอาการวูบก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดมันจางมากก็จะต้องมีการฉีดยาเพื่อที่จะเพิ่มระดับเม็ดเลือดในร่างกายซึ่งตรงเนี้ยถามหมอไตก็ได้นะครับหมอไตเขาก็จะบอกไว้แล้วว่าต้องทำยังไงเนาะ เบาหวานบางครั้งปลายประสาทอักเสบใช้ยาตัวไหนรักษาตัวเองยังไงครับรักษาตัวเองไม่ได้ครับเบาหวานก็ต้องคุมเบาหวานให้ดีเสียก่อนถ้าเกิดว่าเบาหวานคุณคุมได้100%เต็มเนี่ยอาการเรื่องปลายประสาทอักเสบมันจะค่อยๆดีขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังคุมไม่ได้บอกเลยครับไม่มีทางหายยาอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับดังนั้นคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณคุมได้แน่ๆหมายความว่าน้ำตาลของคุณเนี่ยเจาะออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ80ถึงประมาณ110เนี่ยผมจะถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณตรวจมาทีไร150 200 250อย่างงี้ไม่ต้องมาพูดกันเลยครับบอกเลยปลายประสาทอักเสบทำยังไงก็ไม่มีทางหายนะครับทำยังไงก็ไม่หายนะครับอืม
ยาที่ใช้บรรเทาพวกนี้ก็จะเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นยากันชักตัวหนึ่งชื่อ Gabapentin หรือว่า Pregabalin นะครับซึ่งถ้าหมอเขารักษาเขาจะให้มันจะช่วยได้ในกรณีที่เป็นปลายประสาทอักเสบชนิดที่มีอาการแสบหรือเจ็บเท่านั้นแต่ถ้าชาเนี่ยช่วยไม่ได้ครับไม่มียาตัวไหนสามารถทำให้หายชาได้ถ้าเกิดคุณไปหาหมอที่ไหนแล้วเขาให้วิตามิน B1 62มาไม่ต้องกินครับไม่มีประโยชน์แล้วมันก็ไม่ทำให้คุณหายด้วยนะครับกระทรวงสาธารณสุขไทยตอนนี้มีฮิตการทำเบาหวานอยู่ในระยะสงบด้วยการทำ Keto และระยะยาวมีผลกับคนไข้หรือเปล่ามีผลครับคือเราจะไม่ทำ Keto นะครับเราจะกินแค่ควบคุมไม่ให้มันคาร์โบไฮเดรตมันเยอะจนเกินไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับไม่งั้นก็จะมีผลระยะยาวต่อคนไข้คือการขาดคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะทำให้ร่างกายมีปัญหาเยอะแยะเลยนะครับบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าบุหรี่ธรรมดาจริงไหมครับผมคิดว่ามันพอๆกันมันไม่ได้มีอะไรที่อันตรายมากกว่ากันหรอกครับนะ ลูกเป็นลมชักดื้อยาหมอแนะนำให้ผ่า Vagus Nerve Stimulation ข้อเสียของการผ่าเพื่อเปลี่ยนแบตทุก7ปีในไทยยังผ่ามา20รายคิดว่าควรทำไหมครับควรครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะชักไม่หายแล้วถ้าเกิดบอกว่าเป็นลูกเนี่ยแสดงว่าอายุยังน้อยยิ่งชักบ่อยเนี่ยสมองมันจะเซลล์ตายไปเรื่อยๆนะครับทำให้มีโอกาสที่สมองมันจะเสื่อมได้ก่อนวัยการเรียนรู้ก็จะแย่ลงดังนั้นเนี่ยควรจะหยุดการชักให้เร็วที่สุดนะครับ Vagus Nerve Stimulation เนี่ยเป็นการการที่ปลอดภัยมากนะแล้วก็แนะนำว่าควรทำนะถ้าเราลองมาทุกยาแล้วไม่ได้ผลก็ต้องทำนะฮะ เป็นบรองไคติสมา2เดือนแล้วไอหนักมากจนปัสสาวะเล็ดเป็นฤทธิ์สีดวงด้วยเป็น cough syncope ด้วยหน้ามืดหน่อยให้ทานแอนติไบโอติก3อาทิตย์ยังมีเสมหะเยอะอยู่เลยไอน้อยลงแต่ยังไออันเนี้ยน่าจะต้องไปหาหมอปอดแล้วแหละว่าทำไมคุณถึงเป็นบรองไคติสมา2เดือนบรองไคติสไม่ควรจะเป็นแบบ2เดือนคุณต้องมีอย่างอื่นน่ะที่มันแทรกซ้อนที่ทำให้มันเป็น2เดือนเช่นคุณเป็น bronchiectasis หรือเปล่านะครับหรือคุณมี anatomy ของหลอดลมที่มันผิดปกติไปนะหรือว่าคุณมีโรคภูมิต่อต้านโรคภูมิคุ้มกันที่มันบกพร่องนะครับมีตั้งหลายโรคนะครับซึ่งพวกเนี้ยถ้าเป็นผมนะแล้วมันไม่หายผมจะเพาะเชื้อเสมหะก่อนว่าคุณเป็นเชื้ออะไรกันแน่จะได้ให้แอนติไบโอติกที่มันถูกต้องนะครับ แล้วถ้ามันเป็นเชื้อแปลกๆแล้วมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องไปหาสาเหตุเช่นคุณจะอาจจะเป็นโรคกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็น ABPA นะอันนี้ก็ต้องรักษาเฉพาะทางต้องให้ยาสเตียรอยด์นะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นหอบหืดอันนี้ก็จะทำให้คุณไม่ยอมหายสักทีก็ต้องไปรักษาหอบหืดหรือถ้าเกิดคุณมีการขาดภูมิต้านทานเช่นเป็นโรค Hypogammaglobulinemia เนี่ยพวกนี้ก็จะขาดimmunoglobulin G ทำให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับพวกนี้ก็ต้องให้ immunoglobulin G เข้าไปมันถึงจะหายนะครับดังนั้นกรณีของคุณเนี่ยผมตอบไม่ได้นะมันต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็น bronchitis มา2เดือนนะครับอายุ26ขาโก่งเหมือนพ่อเขาจะมีวิธีรักษาไหมครับก็มีการใส่ตัวดามไว้ครับถ้าดามแล้วไม่สำเร็จหรือมันโก่งมากเนี่ยก็ต้องผ่าตัดนะลองไปปรึกษาหมอกระดูกดูนะครับ ตรวจสุขภาพที่สถาบันมะเร็งแล้วพบว่า total direct bilirubin สูงกว่าปกติอัลตราซาวด์ช่องท้องหมอเฉพาะทางดูแล้วไม่เจอความผิดปกติโอเคถ้าไม่เจอความผิดปกติก็ดีแล้วครับไม่ต้องทำอะไรนะครับมันขึ้นอยู่กับมันสูงแค่ไหนนะครับมันจะมีโรคบางโรคซึ่งมันไม่ต้องทำอะไรนะครับอืมที่มันเป็นความผิดปกติของการที่เปลี่ยนแปลงอ่าการขับบิลิรูบินออกจากร่างกายนะมันจะเป็นเอนไซม์บางตัวที่ผิดปกติได้นะ หยอดตาแล้วรู้สึกขมในคอแปลกไหมไม่แปลกครับเพราะมันสามารถไหลลงไปในคอได้เหมือนกันนะครับ Telfast Fexofenadine กับ Beta Histine กินพร้อมกันได้ไหมครับได้ครับกินได้อายุ20คันกระดูกสันหลังคดตอนนี้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นมีนัด MRI เดือนหน้าต้องออกกำลังกายยังไงมีโอกาสหายสนิทไหมออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังเลยครับเช่นการทำ lat pull downs นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณโหนบาร์ได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ โหนบาร์ได้แล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเยอะๆหน่อยจะช่วยนะครับแล้วกระดูกสันหลังคดถ้าคุณทำโยคะได้ก็จะดีด้วยนะครับอืมเลิกบุหรี่ใหม่ๆเสลดจะเยอะไอหนักต่อเนื่องประมาณกี่สัปดาห์ถึงจะหายประมาณ2-4สัปดาห์ครับพวกนี้มันเกิดเพราะว่าไอตัวเซลล์ขนที่มันอยู่ในทางเดินหายใจของคุณมันกลับมาทำงานได้ใหม่ดังนั้น
ตอนช่วงที่คุณสูบบุหรี่มันเหมือนคุณเอาขยะเข้าไปทิ้งในทางเดินหายใจทิ้งเยอะแยะไปหมดแล้วก็พิษจากบุหรี่เนี่ยมันทำให้เซลล์ขนที่ปกติเอาไว้กำจัดขยะเนี่ยมันทำงานไม่ได้ทีนี้พอคุณเอาสารพิษออกไปแล้วเนี่ยไอ้เซลล์ขนมันเริ่มทำงานได้มันเริ่มทำงานได้ปุ๊บมันเห็นโอ้โฮขยะเต็มบ้านไปหมดเลยนี่หว่าเราต้องเอามันออกไปทิ้งก็เลยมีการพยายามพัดโบกเอาเสมหะที่มันติดไอ้พวกของสกปรกทั้งหลายจากบุหรี่เนี่ยเอาไปไอทิ้ง ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณสูบมานานเท่าไรถ้าเกิดสูบมานานมากสูบหนักมากเนี่ยก็คือไอไปนานเลยนะครับอย่างน้อยก็2-4อาทิตย์หรือบางคนนานกว่านั้นอีกนะครับแต่ถ้าเกิดคนทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะประมาณ2-4อาทิตย์นะครับอืมออกกำลังกายแล้วปวดกล้ามเนื้อแสดงว่าได้ผลเหรอครับไม่จำเป็นครับผมเคยทำคลิปเรื่อง DOMS นะครับ Delay Onset Muscle Soreness ไปแล้วนะครับออกกำลังกายแล้วปวดเมื่อยไปฟังคลิปนั้นครับมีรายละเอียดไว้อยู่แล้วนะครับอืม กรุ๊ปเลือดกับเกณฑ์กินอาหารที่เหมาะกับคุณเลือดเป็นเรื่องจริงหรือความเชื่อครับมีคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับคุณทองเต็มถังนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะไปฟังด้วยนะครับขอบคุณฮาร์ตมีจากคุณกฤษสุภาด้วยนะครับได้ไอศกรีมคูณจากคุณอุ๊ยอันนี้คือมาจากรายการโหนกระแสหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอืมแม่อายุ57มีไม่มีคนในครอบครัวเคยเป็นมะเร็งแต่แม่ไปตรวจมะเร็งลำไส้รอบแรกอุจจาระมีเลือดปนไปลองตรวจก็มีเลือดปนพรุ่งนี้ไปตรวจอีกรอบโอกาสเป็นโรคอื่นได้ไหมครับได้ครับ ก็เป็นได้ทั้งคู่นะครับคุณอาจจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งก็ได้ทั้งคู่นะครับ LDL 170ต้องลดยังไงออกกำลังกายแหละครับแล้วก็คุมอาหารที่มันมีไขมันสูงให้มันลดลงมาหน่อยนะครับเปลี่ยนโรงพยาบาลหมอเฉพาะทางเป็น Gilbert syndrome ชื่อโรคอธิบายในไทยไม่มีอะไรหรอกครับโรค Gilbert syndrome ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับอืมพวกเนี้ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นมันก็เกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมันไม่สามารถขับไอ้พวกน้ำดีออกมาได้อย่างดีเท่าไรนะครับ ที่ต้องห่วงมันจะมี Dubin Johnson Rotor อ่า Crigler Najjar แล้วก็ Gilbert Gilbert เนี่ยเป็นโรคที่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอะนะถ้าเป็น Rotor syndrome พวกนี้มันจะตับมันสีดำๆด้วยมันจะมีปัญหานะครับ Crigler Najjar เนี่ยเด็กมันจะเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็มักจะตายเพราะว่าพวกไอ้ bilirubin เนี่ยมันไปค้างในสมองแล้วก็ตายได้ก็ต้องไปอบเอาเด็กไปอบนะครับ Dubin Johnson กับ Gilbert เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไรมันจะมีแค่เวลาที่คุณป่วยคุณเครียดมากคุณกินยาบางตัวแล้ว bilirubin มันจะขึ้นเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่จะขึ้นไม่เกิน4ถ้าขึ้นเกิน4เช่นแบบ7-8อย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วคุณต้องมีเหตุผลอื่นที่ไม่ใช่ Gilbert กับพวก Dubin Johnson แล้วนะครับสรุปว่าเป็นโรคที่ไม่อันตรายไม่มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตไม่มีปัญหาอะไรในอนาคตแค่นั้นเลยง่ายๆนะคนสุขภาพดีกิน NAC มีประโยชน์ไหมครับไม่มีครับ เคยเป็นไวรัสบีต้องฉีดวัคซีนไหมครับไม่ต้องครับถ้าหายแล้วแล้วก็มีภูมิเรียบร้อยแต่ถ้าไม่มีภูมิแล้วมันยังไม่หายนี่ก็ฉีดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับกินน้ำมันปลาวิตามินบีวิตามินชะลอจอประสาทตาเสื่อมกินไปนานๆต้องไปตรวจค่าตับไตไหมไม่ต้องตรวจครับแต่ไอ้พวกนั้นเนี่ย